ชายทุ่งริมหมู่บ้านกลางหุบเขา เสียงลมพัดผ่านทุ่งหญ้ากลิ่นดินและกลิ่นชื้นของคูน้ำลอยแตะปลายจมูกพระอาทิตย์ยามเย็นกำลังคล้อยต่ำหลังแนวเขาเชนหนุ่มหน้าตาจิ้มลิ้มท่าทางคล่องแคล่วก้มเก็บผักบุ้งอยู่ริมคูน้ำอย่างสบายใจไม่ไกลกันนักสิงห์ชายหนุ่มใหญ่ร่างสูงผิวคล้ำดวงตาคมเงียบขรึมเหมือนเสือในป่านั่งนิ่งอยู่ริมคูน้ำเหมือนส่วนหนึ่งของธรรมชาติจนแทบแยกไม่ออกว่าเป็นคนหรือเงาไม้สิงห์เสียงต่ำดุดันแต่แฝงความนุ่มนวลเอ็งมาทำอะไรตรงนี้เชนผวาสะดุ้งสุดตัวเผลอทำผักบุ้งหลุดมือโอ้ยตกใจหมดผมนึกว่าผีพี่นี่มาแอบนั่งอะไรเงียบๆเนี่ยผมมาเก็บผักบุ้งครับสิงห์แค่มองด้วยหางตาไร้รอยยิ้มแต่ไม่ได้น่ากลัวเท่ารูปประลักษณ์เก็บมาเผื่อพี่สักกำหนึ่งเดี๋ยวเอาไปกินกับน้ำพริกอย่าโลภล่ะเผื่อไว้ให้คนอื่นเก็บบ้างเชนยิ้มตาเป็นประกายทันทีเหมือนได้ยินคำว่าน้ำพริกไพเราะกว่าสายลมโหน่าไปกินด้วยจังต้องอร่อยแน่เลยพี่สิงห์เลิกคิ้วยิ้มมุมปากนิดๆอย่างไม่เต็มใจแต่ก็ห้ามไม่ได้ก็จะกล้ามาหรือเปล่าล่ะถ้ากล้ามาเดี๋ยวพี่จะรอเชนเชิดหน้าเล็กน้อยทำท่าขึงขังแต่ดวงตาหวานจนดูไม่จริงจังกล้าสิพี่ผมจะกลัวอะไรแค่ไปกินน้ำพริกกับพี่เองนะคำตอบนั้นทำสิงห์เผลอหัวเราะเบาๆเหมือนเสียงสัตว์ป่าที่เพิ่งเชื่องขึ้นมานิดหนึ่งท้องฟ้าสีส้มย้อมใบไม้ราวกับว่าโลกกำลังอมยิ้มให้ทั้งคู่พี่เป็นเพียงชายบ้านนอกอยู่กับท้องนาและลมหนาวอยู่คนเดียวมันนานเกินไปไม่เคยได้รู้รสคำว่ารักคืนแห่งความลับที่ชายป่าลมหนาวยามค่ำพัดผ่านใบไม้กิ่งไม้เสียดสีกันดังกรอบแกรบเหมือนเสียงกระซิบของป่าพระจันทร์เสี้ยวส่องแสงจางๆเหนือบ้านไม้เก่าแก่ของสิงห์ที่ตั้งโดดเดี่ยวริมป่าเหมือนแผ่นดินไม่ยอมให้ใครเข้าไปกล้ำกลายเชนเดินถือถุงผักบุ้งกับกำดอกไม้ป่ามาด้วยเขาไม่รู้ตัวว่าเก็บมันติดมือมาเพราะกลัวความมืดหรือเพราะรู้สึกประหม่าที่กำลังจะเจอใครบางคนเมื่อยืนหน้าบ้านเขากลืนน้ำลาย1 ครั้งเสียงลมเหมือนคำเตือนกลับไปซะแต่เขายังเคาะประตูตุกตุกไม่มีเสียงตอบมือเชนเริ่มเย็นจนรู้สึกได้เขาคิดจะถอยแต่ก่อนจะก้าวกลับกึกประตูค่อยๆเปิดออกเผยดวงตาคมของสิงห์อยู่ในความมืดสิงห์เสียงนิ่งเย็นแต่ไม่ใช่โกรธมาถึงจริงๆด้วยสินะเชนยิ้มแก้เก้อพยายามทำเป็นปกติผมเก็บผักบุ้งมาแล้วครับพี่แล้วก็ดอกไม้ป่าอันนี้ด้วยไม่รู้เก็บมาทำไม สิงห์ไม่ตอบเขาเพียงมองดอกไม้ป่าที่เชนถือสายตานั้นไม่ใช่ดูแคลนแต่เหมือนรู้บางอย่างที่คนอื่นไม่รู้เข้ามาเถอะอย่าให้ป่ามันมองนานเดี๋ยวมันจำหน้าเองได้คำพูดนั้นทำเอาเชนขนลุกโดยไม่รู้สาเหตุภายในบ้านเงียบมีเพียงเสียงจิ้งหรีดหิ่งห้อยเกาะเต็มหน้าต่างเหมือนถูกเรียกมาบนโต๊ะไม้มีครกน้ำพริกกองสมุนไพรและซากเขากวางเก่าที่เหมือนผ่านทานใช้งานบางอย่างเชนจ้องอย่างสงสัยพี่สิงห์ทำไมมีเขากวางในบ้านล่ะครับสิงห์เงียบไม่ตอบแต่ตักน้ำพริกแล้วส่งให้เชนลองชิมก่อนแล้วค่อยถามเชนลังเลแต่มือก็รับโดยง่ายราวกับถูกสั่งบางอย่างเขาชิมอร่อยแต่แปลกจังมีกลิ่นอะไรไม่รู้สิงห์เลิกคิ้วเล็กน้อยมุมปากยกขึ้นช้าๆกลิ่นของป่าเอ็งยังไม่รู้หรอกว่าป่ามันเอากลับอะไรไปจากคนแลกกับของที่มันให้เชนชะงักเงยหน้ามองสิงห์ในตาคู่นั้นสะท้อนแสงไฟเหมือนแววสัตว์ป่าที่ซ่อนความลับดำมืดอยู่ข้างในเสียงบางอย่างดังขึ้นบนหลังคาเหมือนกรงเล็บถูตามแผ่นไม้ขูดขูดขูดเชนเริ่มวางช้อนสิงห์หยุดนิ่งหูตั้งเหมือนรู้ว่าเสียงนั้นคืออะไรเชนเสียงสั่นพี่นั่นเสียงอะไรบนหลังคาสิงห์มองออกไปนอกหน้าต่างแววตาไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นการเตือนอย่ามองออกไปนะเชนเสียงบนหลังคายังคงขูดขูด
เหมือนบางสิ่งกำลังเดินวนอยู่ข้างบนแต่ในบ้านนั้นกลับมีความเงียบอึดอัดที่น่ากลัวกว่าเสียงภายนอกเชนจ้องสิงที่ยืนฟังเสียงอย่างไม่หวาดกลัวสักนิดใบหน้าคมสงบนิ่งราวสัตว์ป่าที่คุ้นเคยกับความมืดไม่นานเสียงนั้นก็เงียบลงท่วมใจด้วยความหลอนพี่ไม่กลัวเลยเหรอเสียงแบบเนี้ยสิงถอนหายใจเหมือนเบื่อคำถามมากกว่าเบื่อความกลัวคนกลัวมันมีไว้ให้ตัวอื่นมันกินพี่เหนื่อยจากการหนีพี่เลยไม่กลัวอะไรแล้วเชนมองสิงอย่างตะลึงไม่ใช่เพราะความแข็งกร้าวแต่เพราะคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวที่ถูกกลบด้วยความเข้มแข็งเขาอดคิดไม่ได้ว่าคนแบบนี้ใช้ชีวิตยังไงโดยไม่มีใครอยู่ข้างเสียงเงียบหนีมานานแค่ไหนเชนสูดลมหายใจเล็กน้อยแล้วถามด้วยเสียงเบาแต่จริงใจพี่อยู่แบบนี้มาตลอดเลยเหรอไม่มีใครอยู่ด้วยไม่มีแฟนหรือเคยรักใครมาก่อนคำถามนั้นเหมือนลูกศรที่พุ่งเข้าไปถึงส่วนลึกที่สิงห์ไม่เคยให้ใครแตะสิงห์วางช้อนช้าๆไม่ได้โกรธแต่เหมือนลังเลที่จะพูดอะไรบางอย่างที่ไม่เคยพูดให้ใครฟังมาก่อนพี่ไม่เคยจับมือใครไม่เคยกอดใครไม่เคยแตะต้องใครในแบบนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวเชนชะงักหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่รู้ตัวสิงห์มองกลับมาด้วยสีหน้าครึ่งยิ้มขมขื่นไม่ใช่ว่าเลือกหรอกแต่พี่ไม่รู้ว่าทำไปแล้วมันจะมีความสุขยังไงไม่เคยรู้ว่าร่างกายของตัวเองมันมีความสุขอะไรกับเขาเหมือนคนอื่นเขาคำพูดนั้นตรงเกินกว่าคนทั่วไปจะพูดตรงเกินกว่าคนธรรมดาจะยอมเปิดเผยเชนค่อยๆยิ้มอย่างอ่อนโยนไม่ใช่ยิ้มล้อหรือยิ้มสมเพชแต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้บรรยากาศในบ้านอบอุ่นขึ้นอย่างไม่คาดคิดท่ามกลางความมืดงั้นพี่ก็ยังไม่ได้รู้จักความสุขเลยสินะสิงห์เลิกคิ้วสีหน้าเริ่มเปลี่ยนจากนิ่งเป็นสงสัยกับความหมายประโยคแล้วจะให้พี่ทำยังไงล่ะเชนฮะลกเบาๆแววตาดื้อแต่จริงใจเหมือนเด็กซนที่เห็นของน่าสนใจอยู่ตรงหน้าเริ่มจากให้คนอื่นมารู้จักพี่ก่อนสิเริ่มจากให้คนที่อยากทำความรู้จักพี่เข้ามาใกล้ๆคำว่าคนอื่นในประโยคนั้นความจริงมันคือเชนคนเดียวสิงห์จ้องเชนอยู่ครู่หนึ่งเหมือนพยายามอ่านความตั้งใจหรืออาจเหมือนสัตว์ป่าที่ไม่รู้ว่าควรไว้วางใจคนตรงหน้าได้หรือไม่นานจนเสียงลมพัดผ่านบ้านแล้วสิงห์ยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย เองนี่มันอันตรายกว่าป่าอีกนะเชนยิ้มหวานกว่าเดิมเหมือนจะบอกว่าเขาตั้งใจให้เป็นแบบนั้นงั้นก็ลองเสี่ยงอยู่กับผมดูไหมล่ะชายหนุ่ม2 คนในบ้านกลางป่า1 คนไม่เคยรู้จักความสุขของร่างกายอีกคนอยากเป็นคนแรกที่ทำให้เขาสัมผัสมันแล้วค่ำคืนของทั้งสองเพิ่งเริ่มเท่านั้นเสียงสายลมเริ่มเปลี่ยนทิศกลิ่นดินแฉะโชยเข้ามาจากนอกหน้าต่างหมอกเย็นคืบคลานเข้าหมู่บ้านอย่างรวดเร็วราวกับป่ากำลังจะกลืนทุกอย่างไว้ในความมืดเชนกำลังเก็บจานบนโต๊ะในขณะที่สิงห์เดินไปปิดหน้าต่างไม้เก่าๆที่สั่นตามลมทันใดนั้นฟ้าผ่าเปรี้ยงแสงวาบส่องให้เห็นหน้าของสิงห์ที่นิ่งแต่ดวงตายังคงตื่นตัวสายฝนเริ่มถาโถมลงมาไม่หยุดซ่าราวเสียงฝูงคนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างเชนรีบวิ่งมาที่หน้าต่างอีกจุดอย่างตกใจพี่ฝนมันแรงมากแบบนี้กลับบ้านไม่ได้แน่เลยสิงห์เหลือบมองเขาแบบไม่กังวลรู้แล้วคืนนี้เองอยู่ที่นี่ล่ะคำพูดนั้นเหมือนง่ายๆแต่กระแทกหัวใจเชนเต็มแรงแก้มเขาร้อนขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัวไฟฟ้าของหมู่บ้านแถบนั้นอ่อนอยู่แล้วและเมื่อฝนตกหนักไฟก็ดับลงทันทีความมืดปกคลุมทั่วทั้งห้องสิงห์จุดเทียนดวงไฟส้มสะท้อนใบหน้าคมเข้มเงาของเขาดูอบอุ่นและน่ากลัวในเวลาเดียวกันรูปร่างนั้นดูกำยำน่าสัมผัสนั่นคือความรู้สึกที่แอบซ่อนภายในใจเชนนั่งข้างๆอย่างเก้ๆกังๆแม้จะหนาวแต่มือกลับชื้นเพราะความตื่นเต้นคือนอนที่ไหนล่ะพี่สิงห์วางเทียนลงแล้วตอบสั้นๆแบบไม่คิดอะไรบนพื้นนี่แหละจะนอนกับพี่ก็นอนได้หรือจะนอนที่มุมอื่นทั้งหากก็ได้เชนแทบสำลักน้ำลายตัวเองใบหน้าแดงขึ้นจนเทียนส่องให้เห็นชัดนอนกับพี่เลยเหรอสิงห์มองหน้าเขานิ่งก่อนจะเอียงคอเล็กน้อยอย่างไม่เข้าใจความคิดเจ้าเด็กหนุ่ม
หรือจะให้พี่อุ้มเองไปนอนมุมอื่น น้ำเสียงเรียบๆนั้นกลับยิ่งทำให้เชนขวยเขินไปใหญ่ เพราะมันไม่ใช่คำหยอก แต่เป็นความซื่อของคนไม่เคยสนใจเรื่องความใกล้ชิดแบบชายเชนใจสั่นนั่งลงข้างๆสิงห์อย่างช้าๆระยะห่างระหว่างสองร่างเหลือเพียงลมหายใจ เสียงฝนกับหัวใจ ทั้งคู่เงียบ มีเพียงเสียงฝนที่ฟาดหลังคาเหมือนจังหวะหัวใจทั้งสองที่เต้นไม่เป็นเวลา สิงห์ยื่นผ้าห่มผืนบางให้เชนโดยไม่มองหน้า การกระทำนั้นเรียบง่าย แต่กลับอบอุ่นแบบไร้การสะเสแสร้งหนาวก็เข้ามาใกล้ๆห้ามสั่นพี่ไม่ชอบเสียงสั่นพี่นึกว่าเสือมันมา เชนมองเขาอย่างเอ็นดู เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมา งั้นผมเข้ามาใกล้ๆหน่อยจะได้ไม่เหมือนเสือนะ เขาขยับเข้าใกล้จนไหล่แตะกัน สิงห์นิ่งไม่ผลักไม่หนี แต่หน้าเขาเหมือนหาที่วางมือไม่ถูก เลยเก็บมือไว้แน่นใส่ตักนั่นแหละ เชนรู้ทันทีว่าผู้ชายที่ไม่กลัวป่ากลับเขินกับการอยู่ใกล้คนคนหนึ่ง เชนกระซิบเบาๆด้วยเสียงอบอุ่น พี่สิงห์ผมไม่ได้อันตรายนะ สิงห์ตอบกลับด้วยเสียงต่ำแม้จะไม่กล้าหันมอง ไม่ได้กลัว ไม่เคยมีใครมานั่งใกล้ๆแบบนี้ก็เลยน่ากลัวก็เท่านั้นแหละ และในคืนนั้นท่ามกลางฝนและความมืด ความลับของผู้ชายบ้านป่าที่ไม่เคยรู้จักสัมผัสค่อยๆเปิดประตูต้อนรับคนที่อยากเข้ามาเรียนรู้มัน แสงอาทิตย์อ่อนๆสาดผ่านช่องไม้ของหน้าต่างฝุ่นเกสรดอกไม้ป่าลอยอยู่ในลำแสงราวกับละอองทอง เสียงนกสลับเสียงไก่ป่าข้างบ้านปลุกทั้งสองให้ตื่นจากความอบอุ่นเมื่อคืนบนพื้นไม้ผ้าห่มผืนบางคลุมสองร่างที่หลับอยู่ใกล้กันเกินกว่าที่ตั้งใจเชนลืมตาก่อนภาพแรกที่เห็นคือใบหน้าคมของสิงห์อยู่ห่างไม่ถึงคืบอกกว้างของเขาขึ้นลงช้าๆพร้อมลมหายใจสม่ำเสมอหน้าตาแข็งกร้าวที่เมื่อคืนดูดุดันยามหลับกลับดูอ่อนโยนและน่าเอ็นดูจนน่าหายใจเชนเผลอมองต่ำลงทำให้เห็นจุดนั้นที่กำลังนอนเอนกายพาดข้างอย่างเด่นชัดเชนจ้องอยู่นานหัวใจเต้นแรงแบบที่ไม่มีเสียงฝนช่วยกลบเหมือนเมื่อคืนเชนกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ๆแต่จู่ๆสิงห์ก็พูดขึ้นทั้งที่ยังไม่ลืมตาสิงห์จะมองให้หลับไหมไม่หายใจหรือไงเนี่ยเชนสะดุ้งหน้าแดงทันทีผมไม่ได้มองนะผมแค่สิงห์ลืมตาช้าๆพร้อมรอยยิ้มมุมปากเล็กๆแบบขี้แกล้งใบหน้าดูสดชื่นกว่าปกติจนคนที่มองอยู่เขินกว่าเดิมไม่มองละกลัวอะไรนักหนาคนที่ชวนให้เข้ามาใกล้มันคือเองนะสิงห์หัวเราะเบาๆในคอเสียงหัวเราะนั้นทุ้มอุ่นและเป็นครั้งแรกที่เชนได้ยินสิงห์ออกไปเก็บผักหลังบ้านไม่พูดอะไรเชนเดินตามเหมือนลูกหมาเดินไปไหนก็สังเกตทุกอย่างพี่ดื่มกาแฟไหมเดี๋ยวผมต้มให้สิงห์หยุดเก็บผักดึงใบตองลงจากต้นแล้วตอบเรียบๆไม่กินกาแฟขมเชนเงียบไปนิดแล้วตอบกลับด้วยความกล้าแบบไม่ตั้งใจแต่พี่ดื่มน้ำพริกเผ็ดกว่ากาแฟตั้งเยอะเลยนะสิงห์หยุดหันมามองหน้ามองนานจนเชนไม่กล้าสบตาแล้วสิงห์ยกคิ้วขึ้นนิดหนึ่งสีหน้าไม่ดุเหมือนที่ได้ยินจากคนในหมู่บ้านแต่มันคือสีหน้าที่พยายามเข้าใจคนตรงหน้ามากขึ้นงั้นต้มให้พี่สักแก้วเองอยากให้พี่ลองก็จะลองเชนเผลอยิ้มกว้างราวกับชนะอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครเห็นเพียงกาแฟ1 แก้วแต่เป็นแก้วแรกที่สิงห์เปิดใจให้คนอื่นทำให้เชนตั้งหม้อเล็กๆบนเตาไฟสิงห์นั่งดูอยู่ห่างๆไม่ใช่เพราะไม่ไว้ใจแต่เหมือนกำลังจดจำท่าทีของเชนสิงห์ถามขึ้นแบบง่ายๆแต่ทำเอาเชนหัวใจหล่นไปที่พื้นเลยเอ็งมีแฟนไหมเชนสะดุ้งแทบทำหม้อหกไม่มีครับทำไมถามแบบนั้นสิงห์พยักหน้าเบาๆเหมือนไม่แปลกใจแล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่จริงจังดีจะได้ไม่ต้องเปรียบเทียบพี่กับใครเชนทำหม้อกาแฟเกือบล้มอีกครั้งคนพูดไม่คิดคนฟังนี่หัวใจแทบระเบิดมื้อเช้าของวันแรกจึงเริ่มด้วยกาแฟให้คนที่ไม่เคยชอบและหัวใจที่เริ่มเปิดออกทีละนิดให้คนที่ไม่เคยคิดว่าจะมีใครอยากรู้จักเขาแบบนี้พี่เป็นเพียงชายบ้านนอกอยู่กับท้องนาและลมหนาวอยู่คนเดียวมันนานเกินไปไม่เคยได้รู้รสคำว่าบ่ายวันอาทิตย์
ฝนหยุดแล้ว แดดอ่อนส่องลงบนลานหน้าบ้าน เชนสะพายกระเป๋าเป้เก่าๆใบเดิมกำลังจะกลับบ้าน และเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเพื่อเข้าตัวเมือง กลับไปทำงานในวันจันทร์ สิงห์ยืนพิงเสาไม้หน้าบ้าน สีหน้าเหมือนไม่แสดงอะไร แต่แววตากลับเงียบผิดปกติ มือใหญ่ล้วงกระเป๋ากางเกงแน่น เหมือนกำลังเก็บอารมณ์ที่ไม่คุ้นเคย เชนยิ้มหวานยืนเก้ๆกังๆตรงหน้า พี่ผมต้องกลับแล้วนะ เดี๋ยวไปทำงานวันพรุ่งนี้ สิงห์ไม่ตอบทันที เพียงพยักหน้าช้าๆ แต่สายตายังคงติดอยู่ที่ใบหน้าของเชน คล้ายอยากพูดอะไร แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ก่อนเชนจะหันหลังเดินออก เขาหยุดแล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงมั่นใจแบบไม่เคยมีมาก่อน เสาร์อาทิตย์หน้า ผมจะกลับมานอนค้างกับพี่อีกนะ สิงห์เลิกคิ้ว มุมปากยกขึ้นนิดๆ เหมือนคำพูดถูกใจ แต่ไม่อยากแสดงออก เองไม่กลัวหรือไง อยู่กับคนที่ไม่เคยคุยกับใครแบบพี่ เชนยิ้มกว้างขึ้น สายตาแน่วแน่ตรงไปที่ใจสิงห์มากกว่าใบหน้าของเขา ไม่กลัวครับ ผมตั้งใจแล้ว สิงห์นิ่ง ราวกับคำพูดนั้นไปสะกิดบางอย่างที่อยู่ลึกมากในตัวเขาคำพูดสุดท้ายที่ทำให้สิงห์เงียบไม่สนิทอีกต่อไป เชนเอียงหน้าเล็กน้อย และพูดด้วยเสียงมั่นใจจนเกินเด็กหนุ่มธรรมดา สัปดาห์หน้าผมจะจัดการให้พี่สิงห์ได้รู้จักความสุขแบบที่พี่ไม่เคยรู้มาก่อน คำว่าความสุขนั้น ราวกับไฟเล็กๆ ถูกจุดใต้ผิวหนังของชายป่า สิงห์ชะงักทันที ไม่ได้เพราะตกใจ แต่เพราะไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับเขา เขามองเชนเต็มๆ ดวงตาคมเข้ม คราวนี้ไม่ใช่สายตานิ่งเงียบ แต่เป็นความอยากรู้ อยากลอง และอยากรอ ถ้าจะพูดแบบนั้น ก็อย่าหนีตอนถึงเวลาแล้วกัน เชนหัวเราะเบาๆ พร้อมทำท่าเหมือนกำลังทิ้งคำท้า ผมไม่หนีหรอกครับ พี่ต่างหากที่ต้องไม่หนีผม สิงห์หลุดยิ้มออกมาจนเห็นชัด รอยยิ้มที่ไม่ใช่ความขี้แกล้ง แต่เป็นความพอใจที่เก็บไม่อยู่ เชนเดินออกไปอย่างมั่นใจ สิงห์ยืนอยู่หน้าบ้าน มองจนลับตา เหมือนเฝ้ารอการกลับมา ไม่ใช่แค่รอวันเสาร์ แต่รอความสุขครั้งแรกในชีวิตของเขา ลมในป่าพัด เสียงใบไม้ไหว เหมือนหัวใจที่ไม่เคยสั่นแบบนี้มาก่อน เสียงฝนกับความคิดถึงบ้านชายป่าของสิงห์กลางคืนหลังเชนกลับตัวเมือง ฝนตกโปรยๆ ลมพัดต้นไม้ไหว เสียงกบร้องระงมที่ริมป่า สิงห์นั่งบนแคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน มีแสงตะเกียงสลัวส่องใบหน้าที่ดูดุดัน แต่แฝงความเหงา สิงห์พึมพำกับตัวเอง ไอเด็กนั่น พูดแบบนั้นไม่อายปากบ้างหรือไง เขาแตะริมฝีปากของตัวเองเบาๆ เหมือนจำรอยสัมผัสที่ไม่เคยได้รับมาก่อน หัวใจเต้นรัวโดยไม่รู้สาเหตุ เสียงฟ้าร้องครื่นเบาๆ สิงห์ยิ่งสับสน ความสุขมันจะเป็นยังไงกันแน่ เขาไม่เคยรู้ ไม่เคยสนใจ แต่คำพูดของเชนทำให้หัวใจเขากลับไม่สงบนิ่งเหมือนเดิม เสาร์หน้าผมจะทำให้พี่มีความสุขเองนะ ประโยคนั้นก้องอยู่ในหัวของสิงห์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตัวเมืองในเช้าวันจันทร์ คอนโดเชน แสงแดดสบายๆในเมือง เชนยืนหน้ากระจก ผมยังเปียกเพราะอาบน้ำ มีผักปุ้งในถุงเล็กติดมาด้วย เขามองแล้วหัวเราะเบาๆ เชนพูดกับตัวเองอย่างมั่นใจ พี่สิงห์ไม่เคยรู้ เดี๋ยวผมจะสอนให้เอง ตาเขาเป็นประกายเหมือนเด็กที่เจอของหายาก คนบ้านป่า อยากรู้เหมือนกัน ตอนเขามีความสุขมันจะเป็นยังไง เขาสัมผัสอกซ้ายของตัวเองเบาๆ เหมือนหัวใจเรียกร้องบางอย่างเต้นเหมือนกันแฮะ ความรู้สึกที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น สิงห์ที่ไม่เคยสัมผัสความสุขทางร่างกาย กลับกลัวแต่ก็อยากรู้ เชนที่เห็นความไร้เดียงสานั้น หวังและอยากทำให้พี่มีความสุขงั้นเหรอ ทั้งสองจึงรอคอยวันเสาร์ด้วยเหตุผลที่ต่างกัน แต่หัวใจเดียวกัน ความเงียบแต่เข้มข้น ความห่างกันแต่กลับคิดถึง และในคืนที่ฝนโปรยลงเรื่อยๆ ความลับของชายป่ากำลังรอใครบางคนมาเปิดเผย คืนวันเสาร์ครั้งแรกของสิงห์ณบ้านไม้ชายป่า แสนตะเกียงส้มสลัว เสียงจิ้งหรีดระงม เชนเดินเข้าประตูบ้านสิงห์พร้อมกระเป๋าเป้เล็ก
ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มมั่นใจ สิงห์ยืนกอดอก มองด้วยสีหน้าขรึม แต่ดวงตาเต็มไปด้วยการรอคอย เชนแซวเบาๆ ยืนแข็งอยู่ได้ คิดถึงผมหรือไง สิงห์สะดุ้งเล็กน้อย พยายามทำเฉย ใครจะคิดถึงเด็กอย่างเอง แต่ปลายเสียงของเขาสั่น แสดงถึงความไม่มั่นใจในตัวเอง และความต้องการที่ถูกซ่อนมานาน หลังจากพี่ทั้งสองอาบน้ำกินข้าวเสร็จ ทั้งสองนั่งคุยกันที่มุมบ้าน การลองสัมผัสครั้งแรก เชนเข้าไปใกล้ ประชิดตัวจนสิงหาใจไม่ทั่วท้อง กลิ่นเหงื่อกลิ่นดิน กลิ่นป่าที่ติดตัวสิงทำให้บรรยากาศเข้มขึ้น เชนพูดเบากว่าฝนที่กำลังโปรย พี่ไม่ต้องทำอะไร แค่ปล่อยให้ผมทำและทำตัวอยากสบาย ไม่ต้องเกรงนะ สิงห์ชะงัดนิ่ง เหมือนร่างกายหยุดทุกสัญชาตญาณแล้ว ความสุขแบบที่ไม่เคยรู้จักก็เริ่มต้นขึ้น ช้าอ่อนโยน ร่างกายค่อยๆเปิดเผยจุดซ่อนเร้นให้อีกฝ่ายเห็นถึงความต้องการโดยธรรมชาติ เป็นการตอบสนองอย่างชัดเจนถึงความต้องการปลดปล่อยบางอย่าง ทุกอย่างเงียบ แต่ร่างกายเร่าร้อนจนสิงห์เผลอเงื้อมือจิกที่บ่าเชน ปล่อยเสียงครางสูงต่ำที่เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองมี ร่างกายตอบสนองการกระทำเป็นจังหวะเต้นของหัวใจ จนในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบลง จุดเปลี่ยนของคืน ครั้งแรกผ่านไป แต่สิงห์ไม่ยอมปล่อย สิงห์หอบปากสั้น ขออีกได้ไหม เอ็งทำแบบเมื่อกี้นี้อีก เขาพูดเหมือนคนที่หิวกระหายมังสิงที่เพิ่งค้นพบ เชนแอบยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มล้อเลียน แต่ยิ้มของคนที่ชนะ ได้ทำให้ใครสักคนมีความสุขเป็นครั้งแรกในชีวิต คนที่ไม่เคยผ่านความสุขและสัมผัสอย่างอ่อนโยนจากริมฝีปากมาก่อน เชนลูบต้นขาสิงห์เบาๆ ได้ดิครับ ผมจะทำจนพี่ขอร้องให้หยุดเอง เชนพูดพร้อมกับปฏิบัติการจู่โจมทันที และคืนนั้นไม่มีแสงอื่นใดนอกจากแสงตะเกียงส้มสลัว ไม่มีเสียงอื่นใดนอกจากเสียงหอบกระหายและหายใจสลับกับเสียงฝน ทั้งคืน สิงห์ผู้ไม่เคยรู้จักความสุขของร่างกายที่ถูกสัมผัส กลับกลายเป็นคนที่ไม่ยอมให้เชนหยุดแม้แต่นาทีเดียว เช้าวันรุ่งขึ้น สิงห์นั่งเอนพิงผนังบ้านเหงื่อซึม ปลายตาแดงเหมือนคนอดนอน แต่อิ่มใจอย่างประหลาดนัก สิงห์พึมพำในคอ นี่สินะ ความสุข เชนยิ้มแล้วเอาน้ำให้เขาดื่ม เหมือนผู้ดูแล ไม่ใช่เพียงคู่รักชั่วคืน เชนมองลึกเข้าไปในตานั้น ผมยังไม่สอนหมด อาทิตย์หน้าพี่ต้องสู้ให้ไหวนะ สิงห์กลืนน้ำลาย ไม่รู้ว่าเขากำลังโกรธหรือกำลังอยากมากขึ้น และนี่คือแค่จุดเริ่มต้นของความเร่าร้อนที่ชายป่าจะไม่มีวันลืม พี่เป็นเพียงชายบ้านนอก อยู่กับท้องนาและลมหนาว อยู่คนเดียวมันนานเกินไป ไม่เคยได้รู้รสคำว่ารัก ชีวิตมีแค่เสียงฝนโรยดินบนทางเก่าๆ จนวันที่นายกลับมาบ้านในวันหยุดนั้นหัวใจ แสงอาทิตย์ลอดผ่านช่องไม้เข้ามาในบ้านสิงห์กลิ่นป่ากลิ่นฝนเมื่อคืน และกลิ่นตัวของเชนคลุ้งอยู่ในอากาศ เหมือนทุกอย่างยังคงอบอวล สิงห์นั่งนิ่งหลังจากกินข้าวเช้าที่เชนเป็นคนทำให้ เขาไม่พูดมาก แต่ในสายตามีความวุ่นวายแปลกประหลาด สิงห์พึมพำเล็กน้อยแต่ทุ้ม เมื่อคืนเอ็งทำให้ข้าเหมือนคนบ้าไปเลย เชนหัวเราะเบาๆ ยอดประโยคแบบคนเจ้าชู้พอประมาณ เขาพี่ชอบใช่ไหมล่ะ สิงห์ไม่ตอบ แต่ใบหูแดง เงียบจนเชนยิ่งมองว่าสุดน่ารัก ความเงียบของคนแข็งกร้าวกลับดูอ่อนโยนเฉพาะเวลาอยู่กับเขา เวลาผ่านไปช่วงสายๆเชนเก็บของเตรียมกลับเข้าตัวเมืองเพื่อไปทำงาน ขณะที่เชนกำลังจะสะพายกระเป๋า สิงห์คว้าข้อมือไว้แรงกว่าที่ตั้งใจ ใบหน้าสิงห์เคร่งเครียด แต่ดวงตาร้อนรน สิงห์เสียงต่ำจริงจัง เสาหน้า
เองต้องกลับมาอีก เข้าใจไหม เชนหัวเราะขำแต่รู้สึกถึงความต้องการที่มากเกินปกติ เขายกมือแตะอกของสิงห์เบา ผมกลับแน่พี่ แต่พี่ต้องใจเย็นๆนะ ความสุขมันไม่ได้มีแค่เสาเดียว ๆ สิงห์กลืนน้ำลาย รู้ตัวว่าหัวใจและร่างกายตัวเองกำลังติดใจรสชาติริมฝีปากของเชน ใจข้าไม่ได้เย็นข้าไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครคำพูดนั้นเหมือนการยอมรับครั้งแรกว่า เชนไม่ได้เป็นแค่เด็กในหมู่บ้าน แต่เป็นคนที่เขาอยากครอบครอง เชนยิ้มอ่อนโยนแต่ทรงพลัง เขาโน้มตัวกระซิบใกล้หูสิงห์งั้นเสาร์หน้าพี่ลองเป็นฝ่ายทำให้ผมมีความสุขบ้างดีไหม สิงห์ชะงัก ใจเต้นแรงกว่าเดิม จากความอยากแค่ภายนอก เริ่มเปลี่ยนเป็นความหวังของการบุกรุกภายใน แต่ความหวังนั้นแฝงความกลัวบางอย่าง กลัวทำไม่ได้ กลัวเขาเจ็บ อยากจะทนุถนอมเขาไว้ กลัวเสียเขาไป แต่ความกลัวนั้นลบล้างด้วยความต้องการและความอยากรู้อยากลอง ก่อนจะตัดบทออกไป เชนเดินออกไปสะพายกระเป๋า สิงห์ยืนมองผ่านประตูไม้เหมือนคนไม่อยากปล่อย ฝนตกอีกครั้ง ราวกับป่ากำลังกระซิบเตือนอะไรบางอย่าง หลังจากที่เชนเดินลับสายตา สิงห์พึมพำเบาๆถ้าข้าทำให้เองมีความสุข เองจะอยู่กับข้าตลอดไปใช่ไหม ความเงียบของป่าไม่ตอบ มีเพียงเสียงลมที่แผ่วเบา เหมือนกำลังยั่วใจให้รอวันเสาร์อย่างทรมาน ทิศทางต่อไป ความรักหรือการครอบครอง สิงห์กำลังเริ่มติดใจ และเริ่มอยากมีบทบาทไม่ใช่แค่ผู้รับอยู่ฝ่ายเดียว ส่วนเชนต้องการให้สิงห์เรียนรู้และอยากเห็นเขาเปลี่ยน และนั่นอาจจะเป็นความรักกำลังก่อตัว แต่สิ่งที่มันกำลังตามมาคือแรงปรารถนาที่คุมไม่อยู่ เสาร์ถัดมา สัญชาตญาณของผู้ล่าณตลาดหมู่บ้าน ตอนเย็นตลาดท้องถิ่นคึกคักด้วยคนมาซื้อของกิน เชนเพิ่งลงจากรถ2 แถว ใส่เสื้อยืดขาว กางเกงยีนธรรมดา แต่ดูโดดเด่นในสายตาคนทั้งหมู่บ้าน หญิงแม่ค้าและวัยรุ่นชายหลายคนมองตาม บางคนแอบพูดคุยด้วยรอยยิ้ม โอ้ วันนี้คนเยอะจังแฮะ เชนพูดพร้อมกับกวาดสายตาทั่วตลาด แม่ค้ายิ้มให้ เชน มาซื้อของอีกแล้วเหรอ ไหนช่วยเลือกผักให้ป้าหน่อยสิ ได้ครับป้า เชนยิ้มตามมารยาท ในขณะที่เขากำลังช่วย มีสายตาหนึ่งจับจ้องอยู่ตรงมุมเหงาด้านหลังร้าน สิงห์ยืนกอดอก ใบหน้าเข้มขรึมเหมือนภูเขายามฝนตก แววตาไม่ใช่การมอง แต่เป็นการจับจอง เขาเห็นคนอื่นสนใจเชน เห็นเชนยิ้มให้คนอื่น แล้วรู้สึกบางสิ่งที่เผาอยู่ในอก เชนเดินออกจากตลาด ยังไม่ทันเรียกชื่อ สิงห์คว้าแขนเชน ดึงแรงพอที่จะทำให้เซเข้าหาอกเขา เชนตกใจ พี่สิงห์คนมองอยู่นะ สิงห์เสียงต่ำชัดเจนไม่สนใครข้าไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับเองความดุดันนั้นทำให้เชนเงียบไป นี่ไม่ใช่สิงห์คนเดิมที่กลัวจะถูกสัมผัส แต่เป็นคนที่กลัวจะสูญเสีย สิงห์ปล่อยมือแต่ยังมองลึก เสียงทุ้มช้าเหมือนคำขู่กลับบ้านกับข้าตอนนี้ เชนยิ้มมุมปาก ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเขาชอบที่เห็นสิงห์เริ่มเป็นของเขาจริงๆ ครับทันทีที่ประตูไม้ปิด สิงห์จับไหล่เชนดันติดผนัง ใบหน้าใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจ สิงห์พูดหน้านิ่ง แต่ตาเต็มไปด้วยความหิวกระหาย เสาร์ที่แล้วข้าเป็นฝ่ายได้อย่างเดียว แต่ครั้งนี้เองจะต้องได้รับมัน เช่น เลียริมฝีปากเบาๆ ราวกับตั้งใจยั่ว อาทิตย์นี้พี่อยากเป็นฝ่ายไหนล่ะครับ สิงห์หายใจหนักขึ้น มือที่มีรอยหยาบกร้านค่อยๆเลื่อนขึ้นแตะแก้มของเชนข้าอยากให้เองรู้ว่าข้าก็ทำให้เองแทบขาดใจได้เหมือนกัน เชนหัวเราะเบาๆ ชอบที่ทำให้สิงห์ไม่เป็นตัวเอง สิงห์เงื่อนสลัดกลายเป็นไร้สิ่งทำให้ผมร้องห้ามไม่ให้หยุดตกลงไหมสิงห์ไม่ตอบเป็นคำพูดเขาจับปลายคางของเชนแน่นขึ้นเล็กน้อยเหมือนเป็นคำยืนยันและคืนนี้จะไม่เหมือนคืนที่แล้วเพราะสิงห์จะไม่ยอมเป็นฝ่ายถูกทำให้พอใจเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป
เขาอยากครอบครองและพิสูจน์ตัวเองทำให้เชนสั่นด้วยมือของเขาเอง คืนแห่งการท้าทายบ้านไม้ฉายป่าไฟตะเกียงส้มสลัวประตูไม้ปิดอยู่เหลือเพียงเงาและลมหายใจของทั้งสองสิงห์ตั้งใจจะเป็นผู้นำคืนนี้ไม่ยอมเป็นคนที่ขออีกแล้วเขาจับไหล่เชนให้ยืนตรงหน้าจ้องดวงตาเหมือนนักล่าที่กำลังเล็งเหยื่อสิงห์เสียงทุ้มหนักคืนนี้ข้าเป็นคนควบคุมเราตกลงกันแล้วเชนยิ้มยั่วยกมือไล้ปลายคางสิงห์เบาๆราวกับทดสอบเขางั้นพี่ก็ทำให้ผมยอมสิถ้าผมยังยั่วอยู่พี่จะคุมผมอยู่ได้ไหมล่ะคำพูดเดียวทำให้เลือดสิงห์เดือดไม่ใช่แบบโกรธแต่เป็นความต้องการที่ไม่เคยได้ใช้ยั่วเก่งนะเองเกมเริ่มต้นเชนเอียงคอเข้าใกล้หายใจรดริมฝีปากสิงห์แต่ยังไม่ยอมแตะเชนกระซิบกลัวแพ้ผมเหรอสิงห์ขบกรามแน่นก่อนกระชากเชนเข้ามาประชิดแรงพอที่เชนจะสะดุ้งสิงห์เสียงต่ำช้าขุมไม่อยู่แล้วงั้นข้าจะทำให้เองยอมจนพูดไม่ออกเลยคอยดูเชนหัวเราะเบาๆชอบที่ทำให้สิงห์ไม่เป็นตัวเองสิงห์ดันเชนติดผนังมือจับแขนสองข้างของเชนตรึงไว้เหนือศีรษะไม่รุนแรงเพื่อทำร้ายแต่รุนแรงเพราะอยากครอบครองให้สุดเชนหอบเบาๆแรงเหมือนกันนี่แต่ทำต่อสิไม่ต้องกลัวผมคำพูดทำให้จุดประกายเร่าร้อนสิงห์หายใจหนักขึ้นเขากำลังพยายามควบคุมแต่ความเร่าร้อนทำให้มือสั่นข้าไม่ได้กลัวข้าแค่จะทำให้เองทนไม่ไหวต่างหากเชนผ่อนลมหายใจอย่างยอมแพ้เล็กน้อยไม่ใช่เพราะกำลังแพ้แต่เพราะเขาต้องการให้สิงห์คุมได้เต็มที่สิงห์ปล่อยมือเชนเพียงข้างเดียวอีกมือไล่ลงไหล่แขนลำตัวสัมผัสนั้นไม่ได้อ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความหิวเชนสะดุ้งไม่ใช่เพราะเจ็บแต่เพราะถูกปั่นจนขนลุกเชนหอบยั่วต่อทั้งสองก็อยู่ในชุดวันเกิดสิงห์ได้ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวที่เชนไม่เคยให้ใครมาก่อนจึงทำให้หนทางในการเดินเข้าสู่ภายในค่อนข้างยากลำบากแต่สิงห์ก็ใช้ความพยายามความดุดันอย่างเต็มที่ทั้งสองไม่ยอมใครสิงห์ได้ปลดปล่อยความรักที่ล้นเกินจะห้ามได้อีกต่อไปทุกอย่างสิ้นสุดลงตามอารมณ์หมายและหลังจากนั้นไม่นานสิงห์หยุดนิ่งก่อนผลักเชนให้คุกเข่าลงอย่างควบคุมเชนเงยหน้ามองตาสิงห์ยอมแบบท้าทายสิงห์เสียงดิบดุแต่แฝงความสั่นคราวนี้เป็นเองที่ต้องทำตามคำสั่งข้าเชนลมหายใจหนักขึ้นสายตาไม่ได้แผลแต่เต็มไปด้วยความหลงไหลคืนนั้นสิงห์พยายามคุมเกมจนสุดท้ายเขาคุมได้เพราะเชนยอมให้คุมมันไม่ใช่ชัยชนะแต่เป็นความสมดุลระหว่างนักล่าและเหยื่อที่ผลัดกันครอบครองเชนหลับเอาหัวซบอกสิงห์กอดไว้แน่นจนแทบไม่อยากปล่อยราวกับว่าเชนจะหายไปพี่เป็นเพียงชายบ้านนอก หลังจากคืนเร่าร้อนนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่ได้หยุดอยู่แค่ความปรารถนาแต่มันค่อยๆเปลี่ยนเป็นความรักที่ต้องดูแลกันคืนหนึ่งในบ้านไม้กลางป่าหลังจากทำอาหารและกินข้าวด้วยกันเชนเอนหัวบนไหล่สิงห์อย่างสบายใจเชนเอ่ยเสียงเบาเราคบกันแต่ไม่ต้องให้ใครรู้ดีไหมพี่สิงห์เงียบอยู่สักพักนิ้วหยาบกร้านลูบหลังมือเชนอย่างช้าๆเป็นคำตอบแทนความรักมากกว่าคำพูดสิงห์พยักหน้าพูดน้อยแต่ชัดเจนแค่เองอยู่กับข้าพอแล้วเชนยิ้มอ่อนยิ้มแบบที่มีให้เฉพาะสิงห์เท่านั้นบางสัปดาห์เชนอยู่ในตัวเมืองทำงานและสิงห์ก็แอบนั่งรถเข้าไปหอบถุงผักป่าเหมือนชาวบ้านทั่วไปที่เอาของไปขายแต่พอตกกลางคืนเขาไม่ได้กลับหมู่บ้านแต่ไปนอนในห้องเชนแทนในเมืองทั้งสองใช้ชีวิตอย่างปกติจับมือกันเฉพาะตอนอยู่ในห้องหัวเราะกันหลังประตูปิดบางอาทิตย์เชนกลับบ้านคราวนี้เป็นเขาที่ไปนอนในบ้านไม้ของสิงห์ทำงานเก็บผักหุงข้าวใต้ป่าเหมือนเป็นคู่รักที่อยู่ร่วมกันแม้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นคู่รักคนในหมู่บ้านไม่สงสัยเพราะทั้งสองยังเป็นแบบเดิมสิงห์เป็นคนพูดน้อยส่วนเชนยิ้มเก่ง
แต่เวลาสองคนเดินสวนกัน แววตาเหมือนมีความลับร่วมกัน ไม่ต้องพูดออกมา ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง เพราะรักนี้ไม่ต้องการการยอมรับจากหมู่บ้าน ขอแค่ยอมรับกันสองคนก็พอ ตะวันตกดินหลังภูเขา หมอกจางคลอทุ่งนา สิงห์กำลังหั่นพริกเตรียมน้ำพริก เชนก็มัดผักบุ้งใส่ตะกร้า สองคนแอบเหลือบตาแลกยิ้ม ไม่มีคำว่ารักออกมา แต่การอยู่เคียงกันก็เป็นคำว่ารักแล้ว สิงห์พูดเบาแต่จริงใจที่สุด เองนี่น่ารักไม่แพ้ผู้หญิงเลยนะ จะเรียกว่าหล่อก็ได้ ถ้าไม่หล่อจริง คนในตลาดคงไม่หันมามองกันหรอก ข้าและกลัวจริง กลัวอดใจมีเรื่องไม่ได้ อยู่แบบนี้ตลอดไปได้ไหม เชนหันมามองยิ้มอย่างอบอุ่น ได้สิพี่ แบบนี้แหละดีที่สุดแล้ว พี่ก็ใจเย็นๆ ไหนๆก็อยู่ด้วยกันแบบนี้แล้ว จะให้ผมไปหาใครอีกล่ะ กอดก็อุ่น จูบก็หวาน ใหญ่ก็ใหญ่ ยาวก็ยาว หมายถึงรูปร่างนะ รูปร่างใหญ่สูง ปกป้องผมได้แหละ นี่เองพูดจริงเหรอ พูดแบบนี้รักตายเลย ทั้งสองหัวเราะเบาๆก่อนเดินกลับบ้านด้วยกันท่ามกลางเสียงแมลงยามเย็นและกลิ่นดินหลังฝน ความรักของสิงห์และเชนไม่ได้เปิดเผยให้ใครเห็น แต่เป็นความรักที่ชัดเจนในหัวใจและงดงามที่สุดในความลับของพวกเขาสองคน ลมเย็นยามบ่ายพัดผ่านทุ่งนา เสียงน้ำไหลเอื่อยๆในร่องนาเบาๆ เชนเดินลุยน้ำไปข้างหน้า คอยใช้สวิงช้อนปลา ส่วนสิงห์เดินตามหลัง ระยะเพียงเอื้อมมือถึง แสงแดดกระทบแผ่นหลังของเชนทำให้กล้ามเนื้อภายใต้เสื้อยืดสีซีดนั้นเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ สิงห์เผลอมองนานเกินไป ใจเต้นแรงจนรู้สึกได้เอง ไอ้เชนมึงจะรู้ไหมวะว่ากูมองมึงจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว มือที่ถือข้องปลาเริ่มสั่นน้อยๆ เชนหันมายิ้มให้แบบไม่รู้เรื่อง พี่สิงห์มานี่ดิ ตัวเบ้อเริ่มเลยวะปลารอยยิ้มนั้นทำสิงห์เหมือนโดนดึงออกจากสมาธิทั้งหมด หัวใจพลุ่งพล่าน ความรู้สึกที่ซ่อนมานานมันดันขึ้นมาทีเดียว จนแทบหายใจไม่ทั่วท้อง ปฏิกิริยาของร่างกายสู้กับความคิดแต่ก็ไม่สามารถควบคุมส่วนนั้นได้ สิงห์เบือนหน้าออกทันทีเดี๋ยวมึงจับไปก่อนกูจะไปตรงโน้นแป๊บเชนงงไปไหนวะไม่อยู่ช่วยกันก่อน สิงห์กลืนน้ำลายรู้ดีว่าถ้ายืนใกล้อีกนิดเดียวเขาอาจหลุดทำอะไรที่ไม่ควรไปเขาขยับหมวกลงต่ำปิดหน้าแดงๆของตัวเองเขาพูดเสียงเบากูมีเรื่องต้องไปจัดการด่วนวะเดี๋ยวมาเขารีบเดินลุยน้ำออกไปอีกฟากของทุ่งทั้งที่ตัวเองก็ไม่รู้เลยว่าเรื่องด่วนนั้นจริงๆแล้วคือต้องหนีความรู้สึกอัดแน่นในอกที่กำลังจะล้นออกมาเชนมองตามอย่างงงๆอ้าวไอ้พี่นี่อยู่ดีๆก็ไปไหนของเขาวะเนี่ย ส่วนสิงห์ยืนหลบหลังกอหญ้าพยายามหายใจเข้าลึกๆตั้งสติ หัวใจยังคงเต้นแรงเพราะภาพเชนเมื่อครู่นี้และเขารู้ดีว่าถ้าอยู่ใกล้กว่านั้นอีกเพียงนิดเดียวเขาคงเอาไม่อยู่จริงๆสิงห์บ่นกับตัวเองต้องรอถึงคืนนี้สิงห์ยืนหลบอยู่หลังพุ่มหญ้าริมคันนาลมเย็นปะทะหน้าแต่ในอกกลับร้อนวูบวาบอย่างเอาไม่อยู่เขายกมือปาดเหงื่อที่ขมับทั้งที่อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่พี่สิงห์เป็นอะไรของเขาวะเนี่ยบ่นกับตัวเองเสียงเบาภาพเชนที่ก้มลุยน้ำหัวเราะยิ้มแบบไม่รู้เรื่องทำสิงห์ใจสั่นจนแทบจะเดินกลับไปหาเชนแล้วจับลากออกไปข้างทุ่งแล้วจะกดซะเดี๋ยวนั้นแต่เขาต้องฝืนหันหนีไม่งั้นจะพลาดหนักสิงห์เอามือยันเข่าตัวเองพยายามควบคุมลมหายใจไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเดี๋ยวมันรู้หมดเขาพึมพำจังหวะหัวใจยังไม่ยอมสงบความรู้สึกมันแน่นในอกจนแทบระบายออกมาไม่ทันต้องรอคืนนี้เท่านั้นแค่คืนนี้ถึงจะได้ผ่อนคลายหน่อยเสียงเขาแผ่วจนแทบฟังไม่ออกเขาเงยหน้ามองไปทางเชนที่ยังง่วนอยู่กับสวิงในน้ำไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังเป็นสาเหตุให้สิงห์ทรมานแค่ไหน
สิงห์แม้มปากแน่นอดทนไว้ก่อน อีกไม่กี่ชั่วโมงเอง ไอ้สิงห์มึงต้องรอให้ถึงคืนนี้ให้ได้ นี่เหรอที่เขาเรียกว่าข้าวใหม่ปลามัน สิงห์พูดกับตัวเองเบาๆ เขาสูดลมหายใจลึกหนึ่งที ก่อนจะเดินลุยน้ำกลับไปหาเชน แบบพยายามทำหน้าเฉยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งที่ข้างในเดือดแทบระเบิด และแล้วคืนที่สิงห์รอคอยก็มาถึงค่ำคืนนั้นเงียบสงบ ลมพัดเอื่อยจากทุ่งนาหลังบ้าน เสียงจักจั่นร้องระงมเป็นจังหวะหนักแน่นเหมือนหัวใจของสิงห์ที่เต้นไม่เป็นสัมเชนเดินเข้าห้องมาช้าๆแค่เห็นหน้าเชนความอดกลั้นทั้งหมดที่สิงห์แบกไว้ตั้งแต่กลางทุ่งก็เหมือนถูกปลดออกหมดในวินาทีเดียวเชนปิดประตูเบาๆแล้วหันมายิ้มให้เขาแบบที่รู้ดีอยู่แล้วว่าคืนนี้สิงห์ต้องการอะไรสิงห์ไม่พูดอะไรทั้งนั้นเขาเพียงจับข้อมือเชนดึงเข้ามาอย่างมั่นคงสายตาสองคู่สบกันแบบไม่มีใครหลบเชนกระซิบเสียงต่ำรอมานานใช่ไหมพี่เชนกัดริมฝีปากแน่นจะไม่ให้รออีกแล้วกูจะบ้าตายเองรู้ไหมน้ำเสียงเต็มไปด้วยทั้งแรงปรารถนาและความคิดถึงที่สะสมมาหลายวันหลังจากนั้นห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงันมีแต่เสียงลมหายใจที่สั่นไหวของทั้งคู่ที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นจังหวะหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆสิงห์ได้ปล่อยทุกความรู้สึกที่แบกไว้ทุกแรงคิดถึงทุกความอัดอั้นทุกความโหยหาลงไปกับอ้อมแขนของเชนอย่างที่เขาตั้งใจไว้ตั้งแต่กลางทุ่งคืนนั้นเป็นคืนที่ทำให้สิงห์รู้ชัดว่าเขาต้องการเชนมากแค่ไหนและเชนก็ยอมรับทุกความรู้สึกของสิงห์โดยไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียวทั้งสองคนจบค่ำคืนนั้นด้วยหัวใจที่แน่นขึ้นเหมือนยิ่งผูกพันกันจนไม่อาจตัดขาดได้อีกต่อไปความรักที่เติบโตอย่างเงียบงาม2 วันผ่านไปเชนกลับไปทำงานในบริษัทในตัวเมืองตามหน้าที่ของเขาชีวิตเร่งรีบรถติดคนแน่นเหมือนทุกวันแต่ทุกครั้งที่เขาหายใจในหัวใจของเขายังเต็มไปด้วยภาพของสิงห์พ่อขุนพลใหญ่สมชื่อชายผู้เงียบขรึมแต่จริงใจเชนหลงไหลทั้งรูปร่างหน้าตาชายบนโลกใบนี้ไม่มีใครหล่อเทียบเท่าเขาทั้งสง่างามเป็นผู้นำยอดขุนพลจริงๆสิงห์นั้นแอบซ่อนไว้ข้างในทำให้คนอื่นไม่สามารถเห็นได้มีเขาแค่คนเดียวเท่านั้นที่สัมผัสมันได้เขาถึงได้รู้ถึงความสุขที่ไม่มีใครเทียบเคียงได้ชายที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้านทุกครั้งที่อยู่ด้วยระหว่างที่เชนวุ่นวายอยู่กับเอกสารนั้นและเสียงประชุมอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้านสิงห์ก็ก้มหน้าก้มตาปลูกต้นข้าวโพดบนผืนดินที่เขาใช้ชีวิตอยู่มาตั้งแต่เด็กทุ่งนาเสียงลมและความเงียบสงบยังคงโอบล้อมเขาเหมือนเพื่อนที่ซื่อสัตย์และแม้วันของทั้งคู่จะต่างกันแต่ความคิดถึงกลับตรงกันอย่างประหลาดทั้งที่เชนซื้อมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดให้สิงห์แต่ทั้งสองคนไม่ค่อยได้โทรหากันเลยเพราะต่างคนต่างมีหน้าที่ที่จะต้องทำเพื่อสร้างอนาคตไปด้วยกันเชนมองนาฬิกาเป็นระยะพร้อมคิดในใจอีกไม่กี่วันก็จะได้กลับไปหาพี่เขาแล้วในขณะเดียวกันสิงห์ก็มองไปยังถนนทางเข้าหมู่บ้านเสมือนจะเห็นเงาของเชนเดินกลับมามือสากของเขาหยุดพักจากการปลูกเพียงเพราะหัวใจมันเต้นแรงขึ้นตอนคิดถึงอีกคนนี่แหละคือความรักและการเป็นอยู่ของพวกเขาทั้งสองคนความรักที่ไม่ต้องอวดใครไม่ต้องตีตราไม่ต้องมีใครรับรู้มันเป็นความรักที่เติบโตอย่างเงียบงามระหว่างชาย2 คนที่ต่างเติมเต็มชีวิตของกันและกันในรูปแบบที่พวกเขาเข้าใจที่สุดและทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็จะยังคงเป็นเวลาของทั้งคู่เวลาที่เชนจะกลับมาหาสิงห์เวลาที่ทั้งสองได้อยู่ด้วยกันอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดอย่างที่หัวใจพวกเขาอยากเป็น พี่เป็นเพียงชายบ้านนอกอยู่กับท้องนาและลมหนาวอยู่คนเดียวมันนานเกินไปไม่เคยได้รู้รสคำว่ารักชีวิตมีแค่เสียงฝน
รอยดินบนทางเก่าๆจนวันที่นายกลับมาบ้าน